สวัสดีครับผมชื่อนายอิรฟานหามะรหัสนักศึกษา625011033สาขาการจัดการสารสนเทศและคอมพิวเตอร์ครับวันนี้ผมจะมาสอนเรื่องการจัดสรรหมายเลขซับเน็ตสำหรับเครือข่ายแลนนะครับเชิญรับชมได้เลยครับครับจากที่ผมศึกษาจากกรณีตัวอย่างนะครับผู้บริหารเครือข่ายของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งมีความต้องการจัดสรรหมายเลข IP ให้กับเครือข่ายคอมพิวเตอร์ภายในมหาวิทยาลัยผู้บริหารเครือข่ายพบว่ามีเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่ต้องการเชื่อมต่อกับเครือข่ายคอมพิวเตอร์ภายในมหาวิทยาลัยทั้งหมดมี3อาคารด้วยกันนะครับอาคารแรกก็คืออาคารเรียนรวมนะครับมาวาดรูปก่อนนะครับอาคารเรียนรวม2คืออาคารสำนักงานนะครับ3คือหอพักนักศึกษาครับหอพักนักศึกษาเลยนะครับแล้วก็ผู้บริหารเครือข่ายนะครับพบว่ามีปริมาณการใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์พร้อมกันในแต่ละอาคารสูงสุด 1,000 เครื่องนะครับเราใส่ 1,000 เครื่องทุกอาคารก่อนนะครับเราใส่แล้วนะครับแล้วก็ผู้บริหารนะครับต้องการแยกเครือข่ายย่อยหรือซับเน็ตออกเป็น3ซับเน็ตให้แก่ละอาคารละ1ซับเน็ตแล้วก็ยังต้องการใช้งานหมายเลข IP address ในคลาส C นะครับเราเขียนคลาส C ก่อนนะครับคลาส C ที่เป็น private IP address นะครับเราเขียน private IP address ก่อนนะครับนี่นะครับก็คือ192.168.0.0 192.168.255.255นะครับหรือว่าเราจะเขียนเป็น192.168.0.0/16นะครับขั้นตอนแรกนะครับเราต้องทำการหา subnet mask ก่อนนะครับ1
หนึ่งคือ subnet mask subnet mask นะครับ ในการหา subnet mask นะครับ เราก็จำเป็นจะต้องรู้ host ID ก่อนนะครับ host ID ก็คือจำนวนเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ต้องการใช้ในกรณีนี้นะครับ ก็อาคารละ 1,000 นะครับ เราต้องหา host ID ก่อนนะครับ โดยหาจาก2 ยกกำลัง 9 นะครับ2 ยกกำลัง 9 เท่ากับ512 นะครับ มันยังไม่ถึง 1,000 นะครับ ก็แปลว่าตัวนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับ เราลองหาตัวอื่นดูนะครับ ก็คือ2 ยกกำลัง 10 เท่ากับ 1,024 นะครับ 1,024 แล้วนะครับ ตัวนี้น่าจะใช้ได้แล้วนะครับ แต่เราลองหาตัวอื่นก่อนนะครับ ตัวที่ 3 ก็คือ2 ยกกำลัง 11 เท่ากับ2 ยกกำลัง 11 เท่ากับ 2,048 นะ 2,048 นะครับ ซึ่งมันจะเยอะเกินไป เราก็หาตัวที่มากกว่าหรือน้อยมากกว่าหรือมันใกล้เคียงที่สุดนะครับ ในทางปฏิบัติจริงนะครับ เลข 1,024 นะครับ ถึงยัง24ก็ยังไม่สามารถใช้งานได้ เรานำ 1,024 มาลบ 2 นะครับ เลข IP นะครับ 1,024 ลบ 2 1,024 ลบ 2 เท่ากับ 1,022 นะครับ1,022 ที่สามารถใช้งานได้ 1,022 ที่สามารถใช้งานได้จริงนะครับ จากนั้นเรานำมาเขียนเป็นเลขฐาน 2 ตอนนี้เรารู้จำนวนโฮสต์แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโฮสต์ตรงนี้ก็จะเป็นโฮสต์มีทั้งหมด 10 นะครับ โฮสต์จะเท่ากับ 10 แปลว่ามี0อยู่ 10 ตัว เราจะมานับจากข้างหลังนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เราได้ 10 แล้วใช่ไหมครับ ก็ทีนี้เราจะได้ตัวข้างหน้านะครับ Object เรานับจากด้านหลังเป็น 8 ก่อนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ก็จุดนะครับ จะได้ 1 Object นะครับ จากนั้นข้างหน้าของเราใส่หมายเลข 1 จนครบ 4 Object นะครับคืออันนี้มันมี0 2 ตัวแล้วนะครับ ก็ใส่อีก 6 ตัวนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็1 4 5 6 7 8 จุด 1 2 3 4 5 6 7 8นี่นะครับ ทีนี้
ทีนี้นะครับ เราจะได้ตรงนี้8ตัวตรงนี้8ตรงนี้6ก็อันนี้มันจะแบ่งกันนะครับตรงนี้2ก็ตรงนี้8ทีนี้นะครับทีนี้เราจะได้ตัวข้างหน้านะครับ Optic R แรกนะครับจะเป็น8บิต Optic ที่2นะครับก็เป็น8บิตเหมือนกันนะครับก็ที่3ก็คือเป็น6ที่4สุดท้ายก็คือเป็นต่อไปนะครับก็คือ2สุดท้ายก็คือ8นะครับส่วนข้างหลังตรงนี้จะเป็นโฮสต์นะครับมีโฮสต์อยู่10บิตนะครับมีโฮสต์อยู่10บิตนะครับข้างหน้าจะเป็นซับเน็ตข้างหน้าจะเป็นซับเน็ตนะครับข้างหน้าเท่ากับ22นะครับแล้วก็เมื่อเราได้เลขฐาน2แล้วนะครับเรามาทำให้เป็นเลขฐาน10นะครับโดยข้างหน้าเป็น1ทุกตัวจะดึง1ลงมาจะดึงลงมาเป็น255ได้เลยนะครับObject ที่2นะครับ255เหมือนกัน Object ที่3มี1อยู่6ตัวมี0อยู่2ตัวเราก็ทำการเอามาคูณเสร็จเรามาบวกกันนะครับเราจะได้ตัวแรกจะเป็น2ยกกำลัง0นะครับตัวแรกตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราทำแยกนะครับนี่นะครับ2ยกกำลัง0ตัวที่2ก็คือ2ยกกำลัง1 2ยกกำลัง2 2ยกกำลัง3 2ยกกำลัง4 2ยกกำลัง5 2ยกกำลัง6 2ยกกำลัง7ก็2ยกกำลัง8นะครับแล้วก็เราเอาตัวแรกเลยนะครับเอาตัวแรกก็คือแล้วก็2ยกกำลัง8เท่ากับ128แล้วก็2ยกกำลัง7เท่ากับ64แล้วก็ตัวต่อไปเท่ากับ32ตัวต่อไปเท่ากับ16ตัวต่อไปเท่ากับ8ตัวต่อไปเท่ากับ4ตัวต่อไปเท่ากับ0ก็0นะครับแล้วก็จะเท่ากับ252นะครับและทีนี้เราจะได้เลขฐาน10นะครับเลขฐาน10ก็คือเลขฐาน10ก็คือตัวที่เราทำเมื่อกี้นะครับก็คือ1นี่จะเป็นดึงลงมาจะเป็น255จุดอันนี้8ตัวเป็น255จุดแล้วก็อันนี้มาใส่ตรงนี้นะครับเป็น252แล้วก็จุด8นี่นะครับก็คือ0ก็จะเป็นเลขฐาน10นะครับหรือว่าถ้าเป็น CIDR ก็จะเป็นเท่ากับเรามานับเลข1นะครับเป็น8ตัวบวก8ตัวแล้วก็บวกอีก6ตัวนะครับก็จะได้22ก็จะเป็น
ก็จะได้22ก็จะเป็นทับ22นะครับก็จะเป็นทับ22นะครับทับ22 CIDR นะครับเลขฐาน2นะครับฐาน2ฐาน2นี่ก็คือตรงนี้นะครับแล้วก็ฐาน10ฐาน10ก็คือตรงนี้นะครับต่อไปนะครับหาจำนวนสับเน็ตที่เกิดขึ้นทั้งหมดในคลาส C นะครับหาสับเน็ตซึ่งคลาส C นะครับก็คือ1 92.168.x นะครับตรงนี้นะครับ x ตรงนี้นะครับหมายถึง000จนไปถึง111เลยนะครับซึ่ง192.168จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนแปลงที่ x ข้างหลังกันนะครับเราจะเขียนใหม่นะครับเป็น192.168จุด x 8ตัวนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8จุด1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็จำนวนโฮสต์เท่ากับ10นะครับ1 2 3 4นับจากด้านหลังนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่นะครับจำนวนโฮสต์ID 10นี่นะครับแล้วก็host ID จะเท่ากับ10เลยนะครับส่วน net ID นะครับจากข้างหน้านะครับมาถึงตรงนี้นะครับจากตรงนี้มาถึงตรงนี้นะครับมีทั้งหมด22นะครับ net ID เท่ากับ22ครับก็ที่นี้นะครับหาหมายเลขนะครับดูจากที่เป็น net ID ตรงนี้นะครับที่เป็น net ID ตรงนี้นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงโดยที่เปลี่ยนแปลงเริ่มจาก0เลยนะครับมันเป็นนี่เปลี่ยนจาก x ตรงนี้เป็น0นะครับ1แล้วก็0 0 0 0 0 1 0 0 0 0 1 0จนไปถึง1 1 1 1 1 1 2 3 4 5 6จนไปถึง1116ตัวนะครับ
ซึ่งเราจะหาสับเน็ตที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับเราก็มาดูที่ x ที่อยู่ฝั่ง net id นะครับซึ่งตัว x ที่มีอยู่ใน net id ก็มีอยู่6บิตนะครับเราก็นำ2มายกกำลัง6นะครับจะเท่ากับ64บิตนะครับซึ่งแปลว่าสับเน็ตที่เกิดขึ้นในคลาส C นะครับสามารถเกิดขึ้นได้64สับเน็ตนะครับสับเน็ตที่เกิดขึ้นในคลาส C คือ64สับเน็ตนี่นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาทำการหาหมายเลข IP address ของ3 subnet นะครับจาก subnet ทั้งหมดนะครับซึ่งเราจะหาจาก3 subnet แรกนะครับก็จะเป็น subnet ที่0นะครับแล้วก็ subnet ที่1แล้วก็เป็น subnet ที่2ซึ่งเราจะหา3 subnet แรกนะครับคือตรงนี้เพื่อที่จะไปแจกจ่ายให้กับอาคารของเราที่มีทั้งหมด3อาคารนะครับอันนี้คือโจทย์ของนี่นะครับหาช่วงหมายเลข IP subnet 0 1แล้วก็2นะครับเดี๋ยวเรามาทำ subnet 0ก่อนนะครับก็จุดตรงนี้นะครับนี่นะครับอันนี้คือนำจากหลัง1 2 3 4 5 6 7 8 10แล้วก็จุดตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งนี้จะเป็น net id นะครับฝั่งนี้จะเป็น host id นะครับซึ่งเราจะมาหา subnet address ก่อนนะครับ subnet address ก็คือ subnet แรกของจำนวน subnet ทั้งหมดนะครับเรามาหา subnet address กันนะครับsubnet address อันแรกนะครับก็จะเป็น192.168.0.0 ตรงนี้ก็จะเป็น00000000000นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็จุดตรงนี้ครับตรงนี้มันจะเป็นเลขฐาน2อยู่นะครับเราจะมาเปลี่ยนเป็นเลขฐาน10กันนะครับ
อันนี้คือเรามาเปลี่ยนมันเป็นเลขฐาน10แล้วนะครับสำเร็จ address แรกก็คือ 192.168.0.0 นะครับเราหาบอร์ด cross address กันนะครับบอร์ด address กันนะครับแล้วก็ทำการหาค่าของบอร์ด address กันนะครับจำนวนสำเร็จสุดท้ายนะครับของบอร์ด address ก็คือ11.1124567นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเลขฐาน2ของบอร์ด address นะครับก็คือแถวนี้นะครับก็จะเป็น1นะครับแล้วก็จะทำให้192.168เราต้องมาทำการหาก่อนนะครับถึงจะได้ด้านหลังจุดที่3แล้วก็จุดที่4นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็น2ยกกำลังสูงอันนี้ก็คือ2ยกกำลัง1แล้วก็2ยกกำลัง1เท่ากับ2แล้วก็คูณ1จะเป็น2นะครับ2ยกกำลัง0เท่ากับ1 1คูณ1ก็ได้1ครับก็เท่ากับ3นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น3นะครับก็จุดด้านหลังนี้ก็คือเป็น1หมดนะครับก็จะเป็น255นะครับหมายเลข IP นะครับก็คือ192.168.0.1นะครับขีดแล้วก็192.168.3.254นะครับแล้วก็อันนี้คือตารางที่เราทำมานะครับสำเร็จ number ก็คือ0นะครับก็คือสำเร็จที่0นะครับก็คือสำเร็จ address คือใส่อันนี้ลงไปนะครับ192.168.0.0นะครับแล้วก็อันนี้นะครับ house address นะครับก็ใส่ IP นี้นะครับ house IP นี้นะครับก็คือ192.168.0.1ขีด192.168.3.254นะครับตรงนี้ก็จะเป็น broadcast address นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสำเร็จ address แล้วก็ CIDR นะครับเป็น 192.168.0.0 แล้วก็ /22 นะครับตรงนี้ก็จะเป็นของบอร์ด cross address นะครับก็คือ192.168.3.255นะครับแล้วก็เรามาหาสับเน็ตที่1กันต่อเลยนะครับ
สำเร็จที่1ก็คือตรงนี้นะครับเราทำการลอกมาเลยนะครับเพื่อหา subnet แล้วก็ broadcast address นะครับก็จะเป็น 192.168 จุด0 x x จุด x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  นะครับ8นะครับ10แล้วก็เราทำการหา subnet address เลยนะครับนี่คือตัวย่อนะครับ address นะครับตัวแรกก็เหมือนเดิมนะครับ0ใส่0บนนี้นะครับแทน x 5 6 7ทีนี้เรามาขึ้นนะครับเอาเลขฐาน2มาเปลี่ยนให้เป็นเลขฐาน10นะครับเรามาใส่ subnet address ก่อนนะครับ192.168ตรงนี้แต่นะครับตรงนี้ก็จะเป็น1นะครับลืมตรงนี้ก็จะเป็น2 ยกกำลัง2นะครับมันจะ2 ยกกำลัง2จะมีค่าเท่ากับ4นะครับส่วนตำแหน่งฝั่งนี้จะเป็น0ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เอา4ตรงนี้มาใส่จุดที่3นะครับแล้วก็0ฝั่งนี้ก็คือมาใส่0ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เรามาหาบอร์ดคลาสนะครับ address นะครับบอร์ด address เรามาใส่1ด้านล่างนี้นะครับ1 เราหาอันนี้ก่อนนะครับอันนี้จะเป็นอันนี้2 ยกกำลัง1นะครับแล้วก็2 ยกกำลัง0นะครับ2 1 2นะครับแล้วก็2 0ก็เท่ากับ1นะครับ1คูณ1ก็ได้1 2คูณ2ก็ได้2นะครับแล้วก็บวก6 7ก็เท่ากับ7นะครับเอา7มาใส่ตรงนี้นะครับก็จุดนะครับจุดที่4นะครับก็ใส่อันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับก็เป็น2 5 5ครับหมายเลข IP นะครับหมายเลข IP เราใส่192.168.4.1นะครับขีด192.168.7.254นะครับแล้วก็เรานำมาใส่ตารางเลยนะครับ number subnet number 1นะครับsubnet address นะครับก็คือตัวนี้นะครับ192.168.4.0นะครับ subnet address อันนี้นะครับก็คือIP 192.168.4.1 ขีด192.168.7.5254นะครับอันนี้ก็จะเป็น subnet address นะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็น subnet address กับ CIDR นะครับ ก็คือ 192.168.4.0/22 นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นของ broadcast address นะครับ ก็จะเป็น 192.168.7.255 ครับนี่นะครับพอเราได้นี่แล้วนะครับสำเร็จที่2นะครับก็คือเราเอาคัดลอกตรงนี้มาใส่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เราหา subnet address นะครับ ก็คือตรงนี้อย่าเพิ่งดูนะครับ ก็คือ 192.168 นะครับ แล้วก็เราใส่ศูนย์ด้านบนนี้หมดก่อนนะครับ แล้วก็เรามาหาตรงนี้เราใส่ตรงนี้2ยกกำลัง4 2ยกกำลัง3แล้วก็2ยกกำลัง2นะครับ2ยกกำลัง4เท่ากับ8เนี่ย8คูณกับ1ก็ได้8นะครับก็ใส่ลงมาแล้วก็ศูนย์ตรงนี้ก็คือใส่ศูนย์ตรงนี้นะครับส่วนบอร์ดแคสนะครับบอร์ดแคส address นะครับก็คือ 192.168 แล้วก็ใส่1ในนี้ใส่1ใต้ x นี่นะครับแทน x ก็คือ10นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับแล้วก็จุดแล้วก็อันนี้นะครับ2ยกกำลัง4เท่ากับ8 2ยกกำลัง3แล้วก็คูณกับ0เท่ากับ0นะครับ2ยกกำลัง1เท่ากับ2นะครับแล้วก็บวก1นะครับ2ยกกำลัง0เท่ากับ1นะครับแล้วก็เท่ากับ11นะครับก็จะได้11นี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับเอา11นี้มาใส่ที่จุด3ของ broadcast address นะครับแล้วก็1ด้านบนนี้ก็ใส่เป็น255นะครับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็รหัส IP ก็คือเปลี่ยนตรงนี้จาก0ตรงนี้เปลี่ยนให้เป็น1นะครับ192.168.8.1 นะครับ-192.168.11.254 นะครับแล้วก็พอเสร็จตรงนี้แล้วนะใช่ไหมครับเราก็มาใส่ในตารางนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นของ subnet address นะครับอันนี้ก็จะเป็นของ host address นะครับอันนี้ก็จะเป็นของ subnet address with CIDR นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็น broadcast address นะครับนี่นะครับจะเป็นรหัสนี้นะครับแล้วก็อาคารเรียนของเรา3อาคารนะครับก็คืออาคารเรียนรวมนะครับอาคารเรียนรวมใช้รหัส IP ของ subnet ที่0นะครับคือรหัสนี้นะครับ192.168.0.1ขีด192.168.3.254นะครับส่วนอาคารสำนักงานนะครับใช้ IP ของsubnetที่1นะครับก็คืออันนี้นะครับ 192.168.4.1 ขีด 192.168.7.254 นะครับส่วนสุดท้ายหอพักนักศึกษานะครับใช้ IP ของ subnet 2นะครับก็คือ 192.168.8.1 ขีด 192.168.11.254 นะครับผมขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับหากผมผิดพลาดประการใดผมขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ